วัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้พี่ติ๋มจะชวนมาทำอาหารเมนูหนึ่งนะคะซึ่งเราเคยทำมาก่อนและคุณสามีนางชอบมากแต่หลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้ทำมาตั้งนานเลยค่ะวันนี้ก็เลยจะกลับมาลองทำอีกครั้งค่ะมาค่ะน้องๆถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรตามมาค่ะส่วนผักที่เราจะใช้ก็มีนี่เลยค่ะมีหอมซึ่งก็มาจากสวนของเราเองนะคะหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะแล้วเราก็ต้องการโค้กแล้วก็พริกปกพริกของโคเรียก็ซอยซอสแล้วก็ซาซิมิออยล์นะคะที่เราต้องการจะใช้ส่วนเนื้อเราใช้เนื้อแบบนี้นะคะซึ่งเนื้อแบบนี้อยู่ในเบสมันก็ราคา8เหรียญกว่าถ้าข้างนอกนี่10กว่าเหรียญนะคะน้องๆเนื้อแบบนี้แพงมากนี่นะคะผักเราแล้วก็กะทิ มาค่ะก่อนอื่นเลยพี่ติ๋มจะใช้โคกนะคะสาเหตุที่เราใช้โคกนี่เพราะว่าโคกมันทำให้เนื้อเรามันนุ่มนะคะก็เลยเทโคกลงไปเลยค่ะ I using coke to tenderize the beef guy soแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะซึ่งพี่ติ๋มจะใส่3แล้วก็ซาซิมิออยล์ค่ะการใส่เครื่องผสมนี่เราก็ใส่ตามเนื้อเราที่เรามีนะคะมีเยอะมีน้อยค่ะอันนี้พี่ติ๋มจะใส่ประมาณสัก5ช้อนโต๊ะถ้าใครไม่ชอบกาลิกไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะน้องๆเพราะว่าฝรั่งบางคนเขาไม่กินกาลิกค่ะเปิดรู
หน่อยนะคะและต่อไปนี้พี่ติ๋มจะใช้พริกเพราะว่าเราชอบเผ็ดเราก็เลยจะเพิ่มพริกเข้าไปค่ะพริกนี่พริกของโคเรียนะคะน้องๆก็แค่นี้เองค่ะส่วนผสมแล้วเราก็จะใช้นี่ลงไปด้วยซึ่งพี่ติ๋มจะทิ้งไว้ประมาณข้ามคืนนะคะน้องๆมันถึงจะเข้ารสเข้าชาติมันถึงจะอร่อยนี่เลยค่ะถ้าใครไม่มีเซซามิซีสไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะน้องๆค่ะเป็นไงคะน้องๆน่าทานไหมคะ